เด็กหญิงวัย3 ขวบกลัวเข้าห้องน้ำชอบกลั้นปัสสาวะแม่ตกใจแทบช็อกได้รู้ความจริงในวันหนึ่งที่ช่วยลูกช่วยถอดกางเกงเว็บไซต์ซอฮอดได้แชร์เรื่องราวของคุณแม่ชาวจีนรายหนึ่งซึ่งลูกสาววัย3 ขวบของเธอกลัวการเข้าโรงน้ำและชอบกลั้นปัสสาวะจนกระทั่งทนไม่ไหวจนกระทั่งวันหนึ่งที่เธอช่วยลูกถอดกางเกงจึงได้พบความจริงสุดช็อกที่แท้สาเหตุที่ลูกกลัวการเข้าห้องน้ำมีสาเหตุมาจากที่โรงเรียนเกิดอะไรขึ้นกับเด็กหญิงคนนี้คุณฟ่งวัย32 ปีจากประเทศจีนได้โพสต์เล่าลงบนโซเชียลว่าฉันเป็นแม่ธรรมดาคนหนึ่งที่พยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดสำหรับลูกแต่บางครั้งก็มีเรื่องที่เกิดขึ้นที่ไม่ว่าเตรียมตัวมากแค่ไหนก็ไม่สามารถคาดเดาได้ลูกสาวของฉันเป็นเด็กหญิงวัย3 ขวบที่น่ารักและไร้เดียงสาเธอมักจะมีความสุขทุกครั้งที่กลับจากโรงเรียนแต่ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเธอกลับเปลี่ยนไปทุกครั้งที่ฉันถามถึงวันในโรงเรียนเธอจะยิ้มแย่ๆหรือหลบเลี่ยงไม่อยากพูดถึงฉันไม่ได้คิดอะไรมากคิดว่าเธออาจจะเหนื่อยหรือแค่ไม่อยากเล่าแต่แล้วฉันเริ่มสังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่ผิดปกติลูกสาวของฉันกลัวเข้าห้องน้ำทุกครั้งที่ฉันเตือนให้ไปห้องน้ำเธอจะรีบตอบว่าหนูไม่อยากไปทั้งที่ฉันรู้ว่าเธอกำลังพยายามกลั้นปัสสาวะเอาไว้ตอนแรกฉันคิดว่าเธออาจจะท้องผูกหรือแค่ไม่ชอบห้องน้ำที่โรงเรียนแต่ทุกอย่างกลับแย่ลงเรื่อยๆเธอเริ่มกลั้นปัสสาวะหลายชั่วโมงบางครั้งทั้งวันก็ไม่ไปห้องน้ำเมื่อเธอไม่สามารถทนได้อีกต่อไปเธอจะตกอยู่ในสภาพตกใจร่างกายเกร็งและน้ำตาไหลพรากแต่ยังคงไม่ยอมเข้าไปในห้องน้ำในฐานะแม่ฉันไม่สามารถปล่อยให้เป็นเช่นนี้ได้คืนหนึ่งฉันพยายามปลอบลูกแม่จะช่วยหนูเองแม่จะอยู่ข้างๆหนูลูกสาวของฉันเงียบแล้วกัดริมฝีปากด้วยความลังเลก่อนจะพยักหน้าอย่างยากเย็นฉันค่อยๆถอดกางเกงให้ลูกเหมือนทุกวันแต่ในขณะนั้นฉันตกใจสุดขีดบนผิวของลูกมีรอยช้ำและรอยขีดข่วนเล็กๆที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนมันชัดเจนว่าเกิดอะไรบางอย่างกับลูกที่ฉันไม่เคยรู้ในขณะนั้นลูกสาวของฉันก็ร้องเสียงดังน้ำตาไหลพรากและหดตัวสั่นเหมือนใบไม้ในลมแรงหัวใจของฉันเหมือนจะหลุดออกจากอกฉันอบลูกไว้ในอ้อมแขนพยายามปลอบใจแต่ลูกก็ยังคงร้องไห้ไม่หยุดฉันพยายามสงบสติอารมณ์แม้ในใจจะเต็มไปด้วยความวิตกกังวลและความสับสนทำไมลูกถึงมีปฏิกิริยาทางนั้นเกิดอะไรขึ้นกับลูกฉันไม่อยากคิดต่อไปแต่ความรู้สึกไม่สบายใจในใจทำให้ฉันแทบหายใจไม่ออกหลังจากพยายามปลอบลูกสักพักลูกก็ค่อยๆหยุดร้องไห้แต่ดวงตาของเธอยังคงเต็มไปด้วยความหวาดกลัวฉันจึงลดเสียงลงถามว่าลูกสามารถบอกแม่ได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นตอนแรกลูกสายหัวแต่แล้วด้วยเสียงที่สั่นเครือเธอก็เริ่มพูดออกมาเป็นประโยคสั้นๆถึงแม้ลูกจะยังเล็กแต่คำพูดที่เรียบง่ายเหล่านั้นก็ทำให้ฉันเข้าใจว่าเธอได้เผชิญกับสิ่งที่น่ากลัวอะไรบางอย่างลูกเล่าถึงครูคนหนึ่งที่โรงเรียนเรื่องการเข้าห้องน้ำและความรู้สึกกลัวลูกเล่าว่าเมื่อก่อนเธอเคยทำพลาดและปัสสาวะเลอะกางเกงทำให้ครูคนหนึ่งรู้สึกไม่พอใจจากนั้นครูก็เริ่มบังคับให้ลูกเข้าห้องน้ำตามเวลาที่ครูกำหนดแม้ลูกจะไม่อยากไปหากลูกต่อต้านครูก็จะดุและตะโกนเสียงดังจนลูกตกใจมีครั้งหนึ่งที่ลูกร้องให้ครูยังขู่จะลงโทษหนักกว่าถ้าลูกไปบอกใครสิ่งที่ลูกเล่ามันเหมือนมีดที่บาดลึกลงในใจฉันอบลูกไว้แน่นพยายามเก็บอารมณ์เพื่อไม่ให้ลูกเห็นว่าฉันกำลังสั่นกลัวสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้คือทำให้ลูกรู้สึกปลอดภัยฉันรู้ดีว่าลูกยังเล็กเกินไปที่จะอธิบายทุกสิ่งที่เกิดขึ้นแต่การตอบสนองของลูกก็แสดงให้เห็นทุกอย่างแล้วการเป็นแม่คือการเดินทางที่ยาวนานและบางครั้งก็มีช่วงเวลาที่ทำให้ฉันตระหนักว่าบางครั้งความรักไม่ใช่แค่การกอดหรือปลอบโยนแต่คือความแข็งแกร่งที่จะปกป้องลูกให้ถึงที่สุดฉันไม่รู้อนาคตจะเป็นอย่างไรแต่มีสิ่งหนึ่งที่ฉันรู้แน่ๆฉันจะไม่ปล่อยให้ลูกต้องเผชิญกับความกลัวนี้เพียงลำพังฉันจะเป็นกำแพงที่มั่นคงที่สุดให้ลูกได้พิงเสมอเช้าวันถัดมาฉันไปโรงเรียนพร้อมกับลูกโดยมีใจที่เต็มไปด้วยความกังวลฉันขอพบครูประจำชั้นและผู้บริหารโรงเรียนเพื่อทำความกระจ่างเกี่ยวกับเรื่องนี้ตอนแรกครูคนดังกล่าวปฏิเสธความรับผิดชอบโดยบอกว่าเธอแค่ต้องการให้ลูกมีระเบียบวินัยแต่เมื่อฉันยืนกรานที่จะหาคำตอบผู้ปกครองคนอื่นๆก็เริ่มออกมาพูดถึงพฤติกรรมผิดปกติที่เกิดขึ้นกับลูกของพวกเขาหลังจากการอภิปรายหลายครั้งโรงเรียนจึงเริ่มดำเนินการสืบสวนอย่างจริงจังไม่กี่วันต่อมาฉันได้รับการแจ้งว่าครูคนนั้นถูกสั่งพักงานเพื่อให้การสืบสวนดำเนินต่อไปโรงเรียนยังยืนยันว่าจะเข้มงวดกับขั้นตอนการดูแลและเฝ้าระวังมากขึ้นเพื่อให้มั่นใจว่าเหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นกับเด็กคนอื่นอีกแม้ว่าหัวใจของฉันจะยังหนักอึ้งแต่อย่างน้อยฉันก็รู้ว่าได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องลูกสาวของฉันต้องการเวลาในการลืมความกลัวและฉันก็ต้องใช้เวลาในการเรียกความเชื่อมั่นกลับมาในสถานที่ที่เคยคิดว่าเป็นที่ปลอดภัยสำหรับลูกแต่ฉันเชื่อว่าตราบใดที่มีแม่อยู่ข้างๆลูกจะค่อยๆกลับมามีความไร้เดียงสาเหมือนเดิม